ค่ะสวัสดีค่ะเช้านี้นะคะคือชาแนลอยู่ที่อำเภอปายนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรงจุดบริเวณตรงนี้ที่คิวชาแนลยืนก็คือเป็นทะเลหมอกหยุนไหลนะคะทางขึ้นมาก็เป็นทางคอนกรีตแต่ว่าสูงชันนะคะแล้วก็ขึ้นมาประมาณเกือบ2 กิโลได้นะคะอากาศวันนี้เป็นอากาศหนาวเย็นมากเลยนะคะอากาศเย็นๆนะคะก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นลานจอดรถได้เป็นร้อยคันเลยค่ะบริเวณตรงนี้นะคะตรงจุดนี้ก็คือเป็นจุดบริการนะคะก็คือบริการประชาชนคือเป็นห้องน้ำนะคะด้านบนขึ้นไปนะคะนี่คือสถานที่ชมทะเลหมอกนะคะก็ที่นี่ก็จะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะตอนนี้เป็นเวลา7 โมงจะครึ่งแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะเพราะว่ารอคนขึ้นมาเนี่ยรอไปพร้อมๆกันเพราะว่าถ้าเกิดมากัน2 คนหรือว่าคนเดียวเหมาก็คือรถเหมาเที่ยวละ300นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมากันประมาณ5-6 คนก็จะเฉลี่ยกันอะไรเงี้ยก็จะถูกกว่านี่ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะสวยเลยนี่ค่ะก็มีภาษาค่ะนี่ก็เป็นจุดขายของฝากของที่ระลึกนะคะก็มีภาษาจีนภาษาอังกฤษแต่ที่เห็นคือเป็นภาษาจีนนะแล้วภาษาไทยนี่ก็จะมีซาลาเปามันโถทอดแล้วก็มันโถแบบไม่ทอดนะคะมีชามีกาแฟนะคะราคาก็มีบอกค่ะมีข้าวต้มด้วยนะคะแล้วก็กาแฟชาร้อนๆมันโถนี่ค่ะก็มีร้านให้นั่งนะคะค่ะจุดตรงนี้คือไฮไลท์เลยนะคะของยุนไหลนะคะแล้วก็มองเห็นชุมชนอำเภอปายนะคะก็เห็นทะเลหมอกนิดๆนะคะเป็นหมอกขึ้นมานี่ค่ะดอกไม้เต็มเลยสวยงามมากมองไปที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะสวยงามจริงๆค่ะที่เห็นนักท่องเที่ยวนี่คือชาวจีนหมดเลยนะคะคนจีนเยอะมากไม่ใช่คนไทยเลยไม่ใช่คนไทยเลย我给你拍，我看你没时间。你的侧颜要美一点。屁，我的侧颜快吧，那么快。照人物，你不要把那个。สองมือดิถือ2 มือนี่ทะเลหมอกหยุนไหลนะนี่เขาก็มากันเป็นคู่นะคะโอเค Action Okay another pose change pose Okay ready
นี่ก็เราก็เห็นการปลูกไร่ชานะคะนี่จะเป็นไร่ชานะแล้วก็หมู่บ้านของอำเภอปายนะคะ เห็นบริเวณมุมสูงนะคะ ก็มีทะเลหมอกให้เห็น แต่ค่อนข้างที่จะบางตานิดนึงค่ะ แล้วเอา1,600ด้วย นี่ค่ะ จุดนี้ไฮไลท์เลย ใครที่เป็นแฟนกันต้องมาตรงนี้100ที่บอกรัก20ที่ขอแต่งงานนี่ค่ะ ใครอยากจะมาระลึก ความหลังครั้งก่อนนี่ต้องมาที่นี่ จะได้รักกันมากขึ้นนะ ที่มานี่มาเป็นคู่นั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ บ้านสไตล์จีนยูนานค่ะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากเลย เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ แล้วก็บริสุทธิ์มากๆนะคะ แล้วก็ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงสวยงามจริงๆค่ะทะเลหมอกหยุนไหลนะคะ ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ค่ะชมบรรยากาศไปก่อนปิดคลิปเริ่มตก ค่ะเช้านี้นะคะที่ทะเลหมอกหยุนไหลอำเภอปายนะคะเช้านี้ก็หนีไม่พ้นกาแฟร้อนๆเนี่ยกาแฟร้อนๆนะคะ ที่ทะเลหมอกหยุนไหล กินกาแฟก็ต้องกินอาหารพื้นบ้านนะคะ เป็นของสไตล์ชาวจีนยูนานก็คือมันโถนะคะมี2แบบ ก็คืออันนี้แบบไม่ทอด อันนี้ก็จะเป็นแบบทอดนะคะ แบบทอดกรอบๆร้อนๆอันนี้ก็เป็นมันโถนึ่งปกติ ที่สำคัญคือ อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะเขาให้กินกับน้ำผึ้งนะคะก็คือเป็นชุดของการดื่มกาแฟของชาวจีนยูนานที่อำเภอปายนะคะ ชุดเนี้ยก็คือมันโถอันละ10 บาท แล้วก็กาแฟชุดละ20 บาทนะคะ ก็มีข้าวต้มก็ชามละ20 บาทนะคะต้มทรงเครื่อง เดี๋ยวลองกินมันโถแบบทอดดูนะคะ กินกับน้ำผึ้งมันโถจะค่อนข้างกรอบนะคะนุ่มกรอบนอกนุ่มในแล้วก็กินกับน้ำผึ้งเข้ากันได้ดีจริงๆเลยค่ะว่าน้ำผึ้งอ่ะหวานแต่หวานแบบธรรมชาตินะคะก็จิ้มนิดนึงเนี่ยแล้วก็กินตอนนี้ทะเลหมอกเริ่มจะจางแล้วแต่ก็ยังเห็นขาวๆกำลังสวยเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นมันโถแบบนึ่งนะคะ ก็จะออกนุ่มๆเหนียวๆนุ่มๆนุ่มแป้งอะค่ะ如果你们不催了，就是大家就这样往下去的时候，这个花你的时间很多。แบบนี้อร่อย 不知道啊， นุ่ม 是 ๆแป้ง 谁 นุ่ม 两 มากเลย 个？ ค่ะ 是哪那两个应里？该是泰国人，讲泰语的那两个。讲泰语的。是啊，那两个就不知道谁。哦，念就是这个。
อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะคะมันโถใครมาเนี่ยที่ไปแม่ฮ่องสอนนี่ต้องกินแบบนี้นะ กินมันโถกับกาแฟ มันโถจิ้มกับน้ำผึ้งกาแฟร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ อาหารเช้ายามนี้นะที่ทะเลหมอกอยู่ไหลค่ะห้องน้ำ